น้องนั่นอีกตัวหนึ่งยิงตุ่มตายไปดูสิยิงตุ่มโอเคโอ้นี่ไงทุกคนนี่คือไซเลเฮดทีวีนะหัวทีวีทุกคนนะที่น้องยิงได้เนี่ยก็ได้มาเป็นจำนวนเยอะอยู่ประมาณ 7-8 ตัวทุกคนนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับออกัสน้องเล็กทางช่อง YouTube อีกแล้ววันนี้ออกัสจะพาทุกคนมาตามหาไซเลนเฮดหัวลำโพงแล้วหัวไฟแดงด้วยใช่ไหมแล้วนี่อาวุธที่น้องนำมาก็คือนี่เป็นปืนครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปตามหาไซเลนเฮดกันน้องเอาปืนไปเฮ้ยน้องตรงนั้นอีกตัวหนึ่งยิงตุ่มหรือปูก่อนเราไม่มีปูด้วยนะทุกคนนะวันนี้น้องก็มาที่ทุ่งนานะอุ้ยนู่นน้องไซเลนเฮดตัวใหญ่เลยตรงนู้นน้องเห็นไหมนู่นตรงนู้นยิงตุ่มโอเคไปดูสิเอาการ์ดเมื่อกี้ที่เอาการ์ดยิงไปนะครับไปเก็บดูดินั่นไงโอ้โหน้องการ์ดอยู่ตรงนั้นไงไซเลนเฮดน่ะที่น้องยิงไปเห็นไหมนี่ตามเอาการ์ดไปนะทุกคนนี่ไงไซเลนเฮดที่ยิงได้เมื่อกี้ไหนดูสินี่ทุกคนอันนี้เป็นหัวขี้นะทุกคนนะนี่ไซเลนเฮดที่น้องยิงได้โอเคไหมเดี๋ยวเก็บไว้ใส่กระเป๋าพ่อไว้ก่อนใส่กระเป๋าพ่อไว้นะเฮ้ยน้องนั่นอีกตัวหนึ่งเห็นไหมยิงตุ่มโอเคไหนดูสิที่น้องยิงได้อ่ะโอ้นี่ไงทุกคนนี่คือไซเลนเฮดทีวีนะหัวทีวีทุกคนนะที่น้องยิงได้เนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวดีตัวเก่งมากเลยนะทุกคนอุ้ยนั่นอีกตัวหนึ่งน้องนู่นยิงตุ่มโอ้ยนี่ไงทุกคนขี้เปล่าอ๋ออันนี้มันเป็นโถขี้ใช่ไหมน้องตัวนี้ที่ว่ายิงได้เมื่อกี้นะครับทุกคนมันเป็นโถขี้ครับมันเป็นโถขี้นะทุกคนนะเดี๋ยวใส่กระเป๋าพ่อไว้ก่อนใส่กระเป๋าพ่อไว้เดี๋ยวหายนะน้องนะเฮ้ยน้องนั่นอีกตัวหนึ่งนู่นยิงตุ่มโอเคไปเฮ้ยแต่ตรงนี้ทางมันยากมากเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวพ่อจะอุ้มน้องไปก่อนนะเพราะว่าตรงนี้มันมีน้ำอยู่นะทุกคนนะอึ๊บโอเคไปน้องตัวที่น้องยิงได้เมื่อกี้อยู่ตรงไหนนั่นไงข้างหน้าน้องอ่ะนี่ไงทุกคนอันนี้ไซเลนเฮดหัวอะไรเนี่ยหัวตอไม้นี่เป็นหัวตอไม้ทุกคนน้ำจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนี่ไงหัวตอไม้โอเคเก็บใส่เป๋าพ่อไว้ก่อนนั่นอีกตัวหนึ่งยิงน้องยิงตุ่มโอเคตายไปดูสินี่ไงน้องไซเลนเฮดที่น้องยิงไปเมื่อกี้อ่ะไอตัวเนี้ยเป็นตัวหัวลำโพงกันทุกคนนะนี่เป็นหัวลำโพงครับทุกคนน้องกัดนู่นอีกตัวหนึ่งน้องกัดถือปืนดีสิยิงตุ่มไปเดี๋ยวเราไปดูดิว่าไอตัวที่เรายิงได้เมื่อกี้อ่ะมันเป็นไซเลนเฮดหัวอะไรเพื่อนตามเอาการ์ดมาดูเลยนะไหนดูสินี่ไงเอาการ์ดตัวที่น้องยิงได้เมื่อกี้อ่ะไปเอามานั่นไงตัวที่น้องยิงได้ใช่ไหมไปดูสินี่ไงไหนน้องดูสิขอดูหน่อยเฮ้ยทุกคนนี่เป็นไซเลนเฮดหัวลำโพงอีกแล้วเดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าพ่อไว้ก่อนนะน้องนั่นอีกตัวหนึ่งยิงตุ่มตายไปดูสิว่าไซเลนเฮดตัวเนี้ยจะเป็นหัวอะไรใช่ตอนนี้ตามน้องออกัสไปเลยนะครับทุกคนวันนี้ออกัสนะมาตามล่าไซเลนเฮดอยู่ที่ทุ่งนาครับนี่ไงนี่คือไซเลนเฮดไฟแดงเหลืองเขียวอะน้องหัวไฟแดงอะทุกคนใช่แล้วนี่หัวไฟแดงนะครับเดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าพ่อไว้ก่อนนะ
เก็บใส่กระเป๋าพ่อไว้ก่อนไปเดี๋ยวเราไปต่อกันทุกคนไปน้องไปเก็บตัวที่น้องยิงได้เมื่อกี้เราไปลุ้นยายรอตรงนั้นแหละยายรอน้องอยู่เดี๋ยวน้องจะไปเก็บตัวที่น้องยิงได้เมื่อกี้ว่าเป็นหัวอะไรไปเราไปลงไปเก็บกันนะครับเดี๋ยวตามน้องออกัสไปเลยนะทุกคนนะโอ้โหตัวนี้น่าจะเป็นมันเป็นตัวอะไรหรือเปล่าสีชมพูด้วยนี่ไงทุกคนอุ้ยนี่ไง มีขาเดียวด้วย มันเป็นไซเลนเฮดหัวสีส้ม หอน ใช่ไหม หมาหอนหมาหอนใช่ไหม ใช่ มันเป็นหัวสีส้มใช่ไหมเดี๋ยวพ่อเก็บใส่กระเป๋าก่อนนะไปพ่อเก็บใส่กระเป๋าก่อนหมาหอนเดียวหมาหอน เฮ้ยน้องตรงนั้นมีไซเลนเฮดอีกตัวหนึ่งยิงตุ่มตายแล้วอุ้ยมีขี้แล้วทุกคนนะโอ้โหตัวนี้มีน้ำนะครับทุกคนอันนี้เป็นรูไส้เดือนนะนี่รูไส้เดือนเนาะรูไส้เดือนไปน้องไปเก็บตัวที่น้องยิงได้เมื่อกี้ดูว่าเรามาลุ้นกันนะครับทุกคนว่ามันเป็นไซเลนเฮดหัวอะไรเอ่ยตามออกัสมาเลยไหนออกัสนี่ไงเจอแล้วนี่ไงน้องกัสเอามาให้ดูหน่อยนี่คือไซเลนเฮดหัวลำโพงไหนพ่อขอดูหน่อยไม่ใช่อันนี้เป็นไซเลนเฮดถังชักโครกที่ยายรออยู่ตรงนู้นนะทุกคนนะวันนี้เอายายมาด้วยนะยายรอหนูอยู่ใช่อันนี้เป็นไซเลนเฮดหัวชักโครกใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพ่อเก็บไว้ในกระเป๋าก่อนนะไปโอเคตอนนี้เราก็ได้ไซเลนเฮดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะมานับดูซิว่ามีกี่ตัวอันนี้มีหอยด้วยนะทุกคนนะมีหอยด้วยทุกคนเอากัสเห็นมันตายแล้วลูกเอาไปทิ้งนะเดี๋ยวมันจะบาดขาเอาไปทิ้งลงน้ำนะเอาหอยโยนทิ้งแล้วลูกโยนไปเดี๋ยวเราจะมานับไซเลนเฮดกันนะว่ามีกี่ตัวนี่ก็คือตะกร้านะครับที่เราจะมานับกันนะว่าไซเลนเฮดจะมีกี่ตัวนี่คือตัวที่1อันนี้เป็นไซเลนเฮดตัวหัวลำโพงน้องเก็บใส่ไว้อันนี้เป็นตัวที่2นะครับเป็นไซเลนเฮดหัวสีส้มใช่ไหมใช่หอนด้วยใช่ไหมมันหอนบ้างไงใช่ไหมเก็บไว้นี่คือตัวที่3ครับทุกคนใช่อันนี้เป็นไซเลนเฮดชักโครกเนาะใช่ไหมเอาน้องเก็บใส่ตะกร้าไว้มันหอนยังไงลูกเอาน้องมาเก็บใส่ตะกร้าไว้ครับตัวที่3แล้วตัวที่3แล้วตัวที่3เก็บตะกร้าไว้นี่ตัวที่4เป็นไซเลนเฮดหัวลำโพงครับป๋าหอนว่าไงใช่ไหมเอาเก็บไว้อันนี้คือตัวที่5ทุกคนนะเป็นไซเลนเฮดหัวตอไม้นะเก็บใส่ตะกร้าไว้ใช่ไหมโอเคนี่ก็คือตัวที่6ครับทุกคนไซเลนเฮดหัวทีวีใช่ไหมโอเคใส่ตะกร้าไว้ครับน้องใส่ตะกร้าไว้ใส่ตะกร้าไว้น้องอันนี้คือตัวที่8นะครับทุกคนเป็นไซเลนเฮดหัวขี้หมาหอนอันนี้เป็นขี้ลูกเห็นไหมมันเป็นขี้ครับทุกคนอันนี้ไซเลนเฮดตัวสุดท้ายทุกคนเอาออกัสไซเลนเฮดตัวนี้เป็นไซเลนเฮดไฟแดงหมาหอนอีกแล้วเก็บไว้เก็บไว้วันนี้เราก็ได้ไซเลนเฮดมาเป็นจำนวนที่เยอะมากเลยทุกคนนะเดี๋ยวก่อนดิน้องจะรีบไปถือปืนสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องออกัสทางช่อง YouTube ด้วยนะครับวันนี้น้องก็ได้รับภารกิจมาตามหาไซเลนเฮดที่ทุ่งนานะครับทุกคนนะก็ได้มาเป็นจำนวนเยอะอยู่ประมาณ 7-8 ตัวทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ออกัสขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บหอมแก้มจุ๊บว้ายบ๊ายบายไปกลับบ้าน